รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นั่นเองนะครับเมื่อคราวที่แล้วนะครับน้องๆน่าจะได้ติวไปแล้วนะครับในข้อสอบ A-Level วิชาสังคมศึกษากับครูพี่ไกด์อดิศักดิ์จันหลวงนะครับผมวันนี้นะครับครูพี่ไกด์มาพร้อมแล้วนะครับกับ EP 2นะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วเหมือนกันก็ตามไปติวกันได้เลยจ้าสวัสดีครับน้องๆครับพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับวันนี้พบกับครูไกด์ในวิชาสังคมศึกษานะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารการเรียนของเรานะครับได้ที่เว็บไซต์ของเรา www.etvthai.tv นะครับและอย่าลืมนะครับติดตามนะครับคลิปดีๆรายการดีๆมีอยู่เยอะมากนะครับเริ่มต้นเลยนะครับข้อนี้เป็นกฎหมายอีกแล้วโจทย์ถามว่าหากเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ต้องการโฉนดที่ดินนะครับเป็นหลักประกันหนี้กู้ยืมโดยต้องการกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นและจะโอนคืนให้ลูกหนี้เมื่อได้ชำระหนี้เงินกู้ครบจำนวนแล้วต้องทำสัญญาในลักษณะใดคีย์เวิร์ดแรกครับต้องการกรรมสิทธิ์ต้องการกรรมสิทธิ์และคีย์เวิร์ดที่2ครับที่ดินที่ดินจัดเป็นทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์และอาจารย์บอกว่าจะโอนคืนนะเมื่อลูกหนี้ได้ชำระหนี้เงินกู้ครบแล้วต้องทำเป็นลักษณะกฎหมายใด1ครับจำนำ2จำนอง3ขายฝาก4เช่าซื้อ5แลกเปลี่ยนแน่นอนระดับนักเรียนชั้นนำของเราไม่ตอบข้อ5แน่นอนแลกเปลี่ยนอะไรหนูนะครับไม่แลกเปลี่ยนต้องการกรรมสิทธิ์และจะให้เธอคืนก็ต่อเมื่อเธอจ่ายเงินคืนฉันเพราะฉะนั้นข้อ5ควรตัดทิ้งนะครับและแน่นอนที่ดินน่ะมันเป็นทรัพย์ประเภทสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์ดังนั้นจำนำต้องตัดทิ้งด้วยเพราะการจำนำจะใช้กับทรัพย์ประเภทสังหาริมทรัพย์ต่อมาครับที่ต้องตัดทิ้งห้ามบ้าครูนะคือเช่าซื้อก็คือการทำสัญญาเช่าโดยที่กรรมสิทธิ์จะยังไม่ใช่ของผู้เช่านะครับกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ให้เช่าจะได้ก็ต่อเมื่อมีการชำระเงินครบตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ให้น้องนึกถึงการเช่าซื้อรถยนต์เช่าซื้อรถยนต์นะครับคือผ่อนชำระเป็นงวดนะครับแล้วก็เช่น72งวดหากครบงวดที่72ผู้ให้เช่านะครับก็จะโอนกรรมสิทธิ์เป็นของผู้เช่าซื้อทันทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นข้อนี้มันไม่ได้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นหลักประกันหนี้กู้ยืมเงินแต่เราไปเช่าซื้อเขาอยู่เช่าซื้อของเขาเพราะฉะนั้นข้อ4จึงตัดทิ้งเข้ารอบมี2ข้อครับคือจำนองกับขายฝากจำนองกับขายฝากจำนองเนี่ยนะครับกับจำนำเนี่ยมันก็คล้ายกันเลยก็คือเป็นการกู้ยืมเงินแต่แบบมีหลักประกันถ้าเป็นการจำนำเนี่ยก็มีการวางหลักประกันเป็นพวกมือถือรถยนต์แหวนสร้อยได้เป็นจำนำแต่ถ้าเป็นจำนองเนี่ยนะครับมันจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่นิดนึงข้อสอบมันเล่นบ่อยถ้าเป็นการจำนองนะครับไม่ต้องส่งมอบทรัพย์สินการจำนองนะครับไม่ต้องส่งมอบทรัพย์สิน
เพียงแต่เอาใบสำคัญเป็นหลักประกันไว้มัน make sense อยู่แล้วน้อง เช่นจำนองบ้านยกบ้านให้เขาอย่างนี้เหรอไม่ต้องใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นจำนำเนี่ยถ้าเป็นการจำนำต้องมีการส่งมอบทรัพย์สินครับถ้าจำนำเนี่ยต้องมีการส่งมอบส่งมอบทรัพย์ถ้าไม่ส่งมอบทรัพย์เนี่ยก็ไม่เรียกว่าจำนำสิแต่ทั้งจำนำและจำนองกรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้จำนำและจำนองโอเคนะครับกรรมสิทธิ์ยังไม่ใช่ของผู้รับจำนำและกรรมสิทธิ์ก็ไม่ใช่ของผู้รับจำนองดังนั้นโจทย์เขาถามว่าต้องการกรรมสิทธิ์ในที่ดินคำตอบก็คือข้อ 3 ครับขายฝากยากนิดนึงนะจ๊ะฟังและตั้งใจดูปกติขายฝากมันก็คือการซื้อขายนั่นแหละมันเป็นการซื้อขายทรัพย์ประเภทหนึ่งปกติเรามีการซื้อของใช่ไหมครับซื้อของก็จะมีผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับตามหลักแล้วผู้ซื้อจ่ายเงินไปผู้ขายก็เอาของมามีการแลกเปลี่ยนกรรมสิทธิ์เกิดขึ้นแต่การขายฝากมันนิดเดียวคือไถ่คืนได้ผู้เอาไปขายสามารถไถ่คืนได้แต่มีข้อแม้นะต้องมาไถ่คืนนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดคืออย่างนี้ถ้ามันเป็นการขายฝากน้องรักคำว่าขายเนี่ยกับคำว่าฝากดูคำดิมันมารวมกันขายก็คือการขายนะครับฝากคือไถ่คืนได้ฉันฝากของแกเดี๋ยวฉันขอคืนเห็นไหมเอามารวมกันขายฝากขายคือคอนเซปต์แรกโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วขายคือโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วโอนกรรมสิทธิ์ไปให้นะครับผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อเราเป็นคนขายสมมติครูไกด์ไม่มีเงินอย่างเงี้ยไปยืมเงินเพื่อน400,000สมมติ400,000 บาทแต่เพื่อนบอกเฮ้ยไม่ค่อยไว้ใจขายฝากดีไหมอะไรเงี้ยขายฝากดีไหมก็ได้ขายฝากได้นะครับแต่ต้องโอนกรรมสิทธิ์นะเพราะมีการขายไงบอกได้เลยโอนก็โอนนะครับแต่ครูไกด์ซึ่งเป็นผู้ขายฝากเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาไถ่คืนได้เพราะมีคำว่าฝากอยู่ฝากก็คือไถ่คืนได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่นในกรณีอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยหรือที่ดินอย่างเงี้ยต้องมาไถ่คืนภายใน10 ปีนะครับการไถ่คืนกรรมสิทธิ์ไถ่คืนนะภายในระยะเวลา10 ปีครับโอเคนี่คือความหมายของขายฝากไม่เหมือนกับจำนองไม่เหมือนกับจำนำนะครับความรู้อีกนึงการขายฝากการจำนองจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนะครับการขายฝากการจำนองเขียนด้วยเพราะว่าหลังๆเนี่ยข้อสอบกฎหมายออกลึกมากน้องนะครับจะต้องทำเป็นหนังสือสัญญาครับทำเป็นหนังสือครูจะเขียนสวยๆนะครับทำเป็นหนังสือครับการขายฝากจะต้องทำเป็นหนังสือและตรงนี้แหละระวังพลาดจะต้องไปจดทะเบียนการซื้อขายการขายฝากนะครับการจำนองถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะการขายฝากอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ดินบ้านนะครับจะต้องทำเป็นหนังสือแล้วก็จดทะเบียนนะครับถ้าไม่ทำนะครับถือว่ามีผลเป็นโมฆะนะครับน้องเสียเปล่าตั้งแต่ต้นเลยนะครับเป็นโมฆะนี่คือการขายฝากนะครับต่อมานี่ง่ายมากเลยน้อง22ลองดูนะโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นสังหาริมทรัพย์เมื่อกี้เป็นอสังหาที่คุณเน้นใช่ไหมตอนนี้เป็นสังหาริมทรัพย์บ้างตรงข้ามกันถ้าอสังหาริมทรัพย์แปลว่าไม่ทรัพย์นั้นไม่สามารถที่จะนำเอาไปได้แต่สังหาคือทรัพย์ที่สามารถนำเอาไปได้นะครับสามารถนำเอาไปได้แสดงว่ามันเคลื่อนย้ายได้ 1. หินอ่อนหนัก5 ตันส่งมาจากเชียงรายเพื่อแกะสลักเป็นพระพุทธรูปข้อ 2 ครับพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาเขาชีจันทร์ว้าว
พระพุทธรูปเคลื่อนที่ถ้าน้องตอบข้อ2ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครูวิ่งนะครับพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาเขาชีจันทร์ถือว่าเป็นทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ครับข้อ3หอนาฬิกานะครับหอนาฬิกาในสวนสาธารณะลุมพินีหอนาฬิกาเคลื่อนที่ไหมครูว่ามันไม่สามารถนำเอาไปได้นะมันก็ต้องเป็นทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ครับข้อ3เสาไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟฟ้าแรงสูงเคลื่อนที่ได้ไหมเสาไฟฟ้าแรงสูงถือว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครับแต่ระวังนะจ๊ะน้องรักถ้าน้องรักไปเจอคำว่ากระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าคือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนวัตถุนั้นสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้กระแสไฟฟ้าจึงเป็นสังหาริมทรัพย์โอเคแต่ถ้าเสาไฟฟ้าเสาบันตัวเสานะครับก็เป็นอสังหาตึกแถวรู้เลยก็เป็นอสังหาครับง่ายมากข้อนี้แต่หลายคนก็ผิดนะครูขาหินอ่อนเนี่ยหนัก5 ตัน 5,000 กิโลไม่ว่าจะหนักกี่กิโลกี่ตันแต่คีย์เวิร์ดเห็นไหมส่งมาจากเชียงรายแสดงว่ามันสามารถนำเอาไปได้ตอบเลยข้อ1จัดเต็มคาราเบลใครตอบ1ได้2คะแนนครับไปต่อนะครับมาแล้ว23นิติกรรมใดไม่เป็นโมฆะแสดงว่าสมบูรณ์ทำได้นิติกรรมคืออะไรท่องไปเลยนิติกรรมคือสัญญาครับนิติกรรมคือสัญญาและนิติกรรมนั้นจะต้องชอบด้วยกฎหมายก็คือต้องถูกต้องตามกฎหมายหากมันเป็นโมฆะก็หมายความว่ามันเสียเปล่าตั้งแต่ต้นโอเคป่ะมันเสียเปล่าตั้งแต่ต้นเอ้าครูแล้วโมฆะเนี่ยมันมีเกณฑ์ไหมอะไรที่มันจะเป็นโมฆะเนี่ยมีครับน้องเปรียบเทียบไปลูกถ้าน้องรักไปเจอข้อนี้นะฮะโมฆะหมายถึงนิติกรรมนั้นเสียเปล่าตั้งแต่ต้นนิติกรรมนั้นไม่มีผลตั้งแต่เริ่มต้นหากเป็นไทม์ไลน์ก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยที่กระทำนั้นจนถึงปัจจุบันการกระทำนั้นเสียเปล่าตั้งแต่ต้นฮะแล้วอะไรบ้างที่จะเป็นโมฆะ 1. นิติกรรมที่ทำขึ้นมานั้นมันผิดกฎหมายนะครับเช่นทำสัญญาจ้างวานนะฮะจ้างวานไปตัดไม้นะครับในเขตอุทยานแห่งชาติครูไกด์จ้างนาย X ไปตัดป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ถือว่าคุณทำผิดกฎหมายครับสัญญาจ้างวานนั้นมันเป็นโมฆะครับ 2. นิติกรรมนั้นน่ะมันผิดไปจากแบบแผนนะครับของสิ่งที่กฎหมายระบุไว้นะครับเช่นการทำพินัยกรรมกฎหมายบอกว่าเด็กเนี่ยสามารถทำพินัยกรรมได้แต่อายุต้อง15 ปีขึ้นไปต่ำกว่า15 ปีถือว่าผิดกฎหมายนะครับเป็นโมฆะครูพูดผิดไม่ได้ผิดกฎหมายนะแต่เป็นโมฆะการกระทำนั้นจะเสียเปล่าตั้งแต่ต้นนะครับเด็กทำพินัยกรรมได้ไหมได้แต่แค่จำกัดอายุของคุณว่าต้อง15นะครับหรือการจดทะเบียนสมรสประเทศไทยทุกวันนี้การจดทะเบียนสมรสต้องเป็นเพศชายกับเพศหญิงเท่านั้นเห็นไหมครับหากเพศเดียวกันแม้ว่าจะแปลงเพศก็ไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้หรือการจดทะเบียนสมรสซ้อนก็ผิดโมฆะครับเพราะมันผิดแบบแผนเป็นโมฆะแน่นอนและตัวที่3ครับก็คือนิติกรรมนั้นภาษากฎหมายจะใช้คำว่าพ้นวิสัยครับคือลักษณะของเหตุการณ์นั้นมันไม่สามารถเป็นไปเอาใหม่
คือการกระทำนั้นหรือสิ่งนั้นไม่สามารถเป็นไปได้อย่างแน่นอน ไม่สามารถเป็นไปได้ เช่นทำสัญญาซื้อขายดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับดูตลกเนาะเนี่ยเป็นโมฆะแต่ถ้าน้องไปเจอคำว่าโมคียะเมื่อพูดโมฆะและไม่พูดโมคียะก็ไม่ได้ ถ้าน้องไปเจอคำว่าโมคียะส่วนใหญ่แล้วโมคียะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการจำกัดสิทธิหรือจำกัดความสามารถบางประการนะครับจะเกี่ยวข้องกับการจำกัดความสามารถส่วนใหญ่ครับจะเป็นกลุ่มคนที่เปราะบางในสังคมที่ครูพูดเมื่อกี้เช่นผู้เยาว์ผู้เยาว์ 2. คนไร้ความสามารถ 3. คนเสมือนไร้ความสามารถ 3. กลุ่มนี้นะครับหากกระทำการนะครับไปกระทำการใดๆนะครับจะมีผลเป็นโมคียะทุกกรณีนะครับเอาครูแต่หนูเคยได้ยินว่าผู้เยาว์ทำพินัยกรรมได้ก็ทำได้ไงแต่จำกัดความสามารถของคุณว่าคุณน่ะต้องทำตอนอายุเท่าไหร่15เท่านั้นไม่ได้ห้ามนะกฎหมายไม่ได้ห้ามแต่แค่จำกัดอายุถ้าอายุไม่ถึง15ไปทำก็หมายความว่านิติกรรมนั้นสมมุตินะอายุไม่ถึง15ทำวันนี้วงกลมนี่คือทำละมันจะสมบูรณ์มาตลอดครับแต่ผู้ปกครองหรือผู้ที่ศาลแต่งตั้งให้มาดูแลคนเสมือนไร้ความสามารถหรือคนไร้ความสามารถนั้นสามารถบอกล้างการทำนิติกรรมนั้นได้ครูไกด์เลยจะสอนเด็กว่าให้จำเป็นว่าโมคียะนั้นคือสมบูรณ์ชั่วคราวมีผลสมบูรณ์ชั่วคราวแต่สามารถจะถูกบอกล้างได้เหมือนกับว่าไม่เคยมีการเกิดขึ้นมาก่อนเพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่เปราะบางในสังคมครับอย่างเช่นผู้เยาว์ไปซื้ออะไรดีขโมยเงินแม่นะครับไปซื้อรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์กลับบ้านมาคุณพ่อครับเซอร์ไพรส์ครับซื้อรถมานะครับให้พ่อครับพ่อถามว่าเงินไหนไปซื้อเงินลิ้นชักพ่อไงนะพ่อซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมผู้ปกครองก็จะไปบอกล้างการซื้อขายนั้นเอาครูแต่ถ้าหนูเป็นอินฟลูหนูแบบรวยหนูทำงานหนูเป็นคนที่ขายของออนไลน์หนูรวยแล้วหนูซื้อบ้านให้พ่อซื้อแม่ให้พ่อแบบนี้นะครับการกระทำแบบนี้ตามหลักแล้วเนี่ยมันถือว่าถ้าผู้ปกครองนะครับหรือซื้อรถมาละผู้ปกครองของเราเป็นคนที่รวยนะครับแล้วก็บอกว่าสุดยอดลูกนะครับถือว่าผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเนี่ยให้สัตยาบันการซื้อขายก็จะมีผลสมบูรณ์เลยโอเคนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่ยอมเนี่ยก็จะต้องถูกจำกัดและบอกล้างนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้โอเคนะดังนั้นมาวิเคราะห์พร้อมกันจ้านิติกรรมใดไม่เป็นโมฆะแสดงว่ามีผลสมบูรณ์เนี่ยแค่ข้อเดียวข้อ1สมรสซ้อนพูดเมื่อกี้แล้วไงการสมรสซ้อนโมฆะแน่นอนตัดทิ้งเพราะว่าคนเราต้องรักเดียวใจเดียวเขินแป๊บข้อ2การทำพินัยกรรมแล้วดูนะอาจารย์แต่งโจทย์ของเด็กอายุ1ปีทำพินัยกรรมแล้วพ่อแม่ก็ยินยอมด้วยโอ้โหครอบครัวอนละเวงครอบครัวอนละวนอนละมาน1ปีทำพินัยกรรมอะไรไม่ได้ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก15ปีจำตัวเลขให้แม่นและถือว่าพินัยกรรมเนี่ยผู้เยาว์สามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะครับมีผลสมบูรณ์เลยนะครับ15ปีคู่ขา14ปี11เดือนได้ไหมเด็กชอบมาถามนี่กฎหมายบอกเท่าไหร่อย่ามาต่อรองกฎหมายบอก15ก็ต้อง15ไปต่อทำสัญญาซื้อขายเกาะภูเก็ตโอ้บ้าบอเกาะภูเก็ตเป็นของรัฐ
ไปซื้อขายเกาะภูเก็ตเป็นเจ้าของเกาะภูเก็ตเหรอไม่ได้เป็นของทุกคนเป็นที่สาธารณะเป็นโมฆะแน่นอนผิดกฎหมาย4 กับ 5ครับให้น้องเลือกก็ล่ะการกู้ยืมเงินโดยไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือสัญญากับการสมรสโดยไม่สมัครใจของชายและหญิงพร้อมแล้วที่ต้องเลือกแล้วครับบางทีชีวิตต้องเลือกคำตอบคือข้อมีผลสมบูรณ์เลยมีผลสมบูรณ์เลยคือข้อ4ครับการกู้ยืมเงินโดยไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือเอาครูหนูเคยได้ยินนะการกู้ยืมเงินการ 2,000 อะไรทั้งอย่างหนึ่งนี่แหละถ้าไม่ทำสัญญาก็ฟ้องร้องไม่ได้เธอก็รู้นี่ถ้าไม่ทำสัญญาห้ามฟ้องร้องกันก็ใช่แต่ไม่ได้เขียนนี่ว่ากู้ยืมเงินกันเนี่ยกู้ปากเปล่าไม่ได้สิจินตนาการคิดตามครูอย่างเช่นเพื่อนยืมเงิน20 บาทสิบางร้านเนี่ยบางคนไม่ชอบพกเงินสดไงชอบสแกนไงแล้วปรากฏว่าร้านไม่รับสแกนไม่รับโอนจ่ายแบบผ่านแอปอะเป็นไงยืมเงินเพื่อนถามว่าเพื่อนเนี่ยให้เราทำสัญญาไหมร่างเป็นหนังสือไหมไม่นี่เพื่อนยืมเงิน40สิเดี๋ยวตอนเย็นคืนเดี๋ยวโอนคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปเห็นไหมล่ะนั้นการยืมเงินกู้ยืมเงินด้วยปากเปล่าจึงกระทำได้มีผลสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วเป็นสิ่งที่คมด้วยเงินเนี่ยตัดได้ทุกอย่างเลยนะตัดเพื่อนได้นะตัดพ่อได้นะตัดพี่ได้นะเพราะฉะนั้นกฎหมายจะบอกกลัวปัญหาถ้าแบบคืนแล้วแบบไม่จ่ายกันเนี่ยกฎหมายบอกเลยถ้าอยากจะฟ้องร้องกันนะคุณจะต้องทำเป็นหนังสือถ้าไม่ทำเป็นหนังสือห้ามมาฟ้องร้องเพียงเท่านั้นเองกฎหมายแค่เขียนไว้ว่าถ้าอยากฟ้องนะกลัวปัญหาจะเกิดขึ้นการกู้ยืมเงินระวังนะครับข้อสอบเคยเล่นเป็น 2,000 นะฮะ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับการกู้ยืมนะครับกู้ยืมเงินนะครับตั้งแต่ 2,000 บาทนะฮะมากกว่า 2,000 นะครับขึ้นไปนะครับจะต้องทำเป็นหนังสือสัญญานะครับและนะครับการทำเป็นหนังสือสัญญาปัจจุบันเนี่ยบางคนมันใช้หลักฐานการแชทได้ไหมครูว่าได้นะหลักฐานใน LINE หลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับครูจะใส่ว่าหลักฐานนะฮะหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์สามารถที่จะฟ้องร้องกันได้ครับฟ้องร้องกันได้ครับอิเล็กทรอนิกส์นะฮะพวกสลิปการโอนนะครับได้นะครับถ้าไม่มีไม่ต้องมาฟ้องมิเช่นนั้นจะฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้มาแล้วน้องรักกู้ยืมเงินกันมากกว่า 2,000 ถ้าไม่อยากมีปัญหาควรทำเพราะว่าอะไรเพื่อนยืมเงิน1 ล้านปรากฏว่าไม่คืนไปฟ้องศาลได้ไหมไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาครับโอเคนะแต่ยืมเงินด้วยปากเปล่าได้เพียงแต่ว่าถ้ามีปัญหาฟ้องไม่ได้จบ หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ที่ผ่านมานะครับกองทัพ
นะครับต้องพึ่งพาเทคโนโลยีทางด้านช่างอุตสาหกรรมทางด้านช่างต่างๆเนี่ยนะครับจากต่างประเทศเป็นการที่ทำให้เราเสียงบประมาณจำนวนมากนะครับประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายในเรื่องของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจกระทรวงกลาโหมจึงได้มีการจัดตั้งโรงเรียนช่างฝีมือทหารขึ้นมาเป็นการจัดตั้งโดยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลออสเตรเลียภายใต้ความร่วมมือขององค์การสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียอาคเนย์ทั้งนี้เราได้มีการผลิตนักเรียนนะครับที่มีความรู้ความสามารถในด้านช่างอุตสาหกรรมสาขาต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของส่วนราชการต่างๆในกระทรวงกลาโหมและอีกส่วนหนึ่งเราก็ผลิตเพื่อป้อนให้กับตลาดแรงงานภาคอุตสาหกรรมเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลในขณะนั้นนะครับโรงเรียนเราไม่ใช่เป็นนักเรียนอาชีวะปกตินะครับซึ่งเราเนี่ยต้องการนักเรียนที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีลักษณะท่าทางทางทหารที่ดีรวมทั้งมีระเบียบวินัยที่ดีครับซึ่งตรงนี้มันตอบสนองความต้องการของกองทัพและภาคอุตสาหกรรมภายนอกอย่างดีเยี่ยมนะครับโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับก็จัดการเรียนสอนด้วยหลักสูตร ปวช.ในพ.ศ. 2559นะครับก็เป็นประเภทของวิชาอุตสาหกรรมที่ได้รับรองจากหลักสูตรของอาชีวศึกษานะครับตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันนี้มีการเปิดด้วยการ6 สาขาวิชาชีพครับวิชาแรกก็คือสาขาช่างเชื่อมโลหะนะครับวิชาชีพช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลวิชาชีพช่างกลโรงงานวิชาชีพช่างยานยนต์นะครับแล้วก็ช่างไฟฟ้ากำลังแล้วก็ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับวิชาที่จะเปิดในปีหน้านะครับปี 64 ก็จะเปิดวิชาสาขาวิชาชีพช่างเมคาทรอนิกส์ครับซึ่งจะเป็นสาขาใหม่มีการเรียน2 ภาคด้วยกันคือภาคปกติกับภาคสมทบครับสำหรับภาคปกติเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนที่ได้รับทุนจากทางกองทัพจะดูแลหมดเลยนะครับเขาเข้ามาเนี่ยก็จะกินนอนที่โรงเรียนส่วนภาคสมทบเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนที่มาเรียนในลักษณะไปกลับครับโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับก็จะรับเด็กนะครับวุฒิม.3 นะครับหลังจากจบม.3 แล้วน้องๆก็สมัครเข้ามาได้นะครับโดยต้องมีเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย 2.0 ขึ้นไปครับเรามีคำขวัญอยู่โรงเรียนนะครับว่าความประพฤติดีฝีมือช่างเยี่ยมแล้วก็การเรียนเป็นเลิศนะครับเพราะฉะนั้นความประพฤติเนี่ยจะเป็นตัวแรกเลยนะครับต้องมีความประพฤติดีก่อนเป็นสิ่งสำคัญในสังคมเรานะครับถึงจะเรียนเก่งไงแต่ถ้าน้องๆความประพฤติไม่ดีไม่มีระเบียบวินัยเนี่ยก็อยู่ยากนะครับอันนี้ก็จะฝากให้น้องๆด้วยครับเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการตอบสนองช่วยเหลือสังคมนะครับโดยเรามุ่งเน้นให้นักเรียนของเราเนี่ยมีแนวความคิดในการคิดสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมตรงนี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าเรามีสิ่งประดิษฐ์มากมายนะครับที่คิดจากนักเรียนของเราจากการศึกษาหรือว่าจากผลงานที่นักเรียนคิดเองต่างๆเนี่ยนะครับเป็นประโยชน์กับการช่วยเหลือสังคมจำนวนมากนะครับซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนช่างฝีมือทหารครับถ้าเข้ามาเรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วนะครับไม่ต้องกลัวผิดหวังน้องๆจะมีงานทำนะครับมีความก้าวหน้าต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนครับข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่ 24นะครับ24ข้อนี้เป็นคดีแพ่งอีกแล้วข้อใดเป็นหลักทั่วไปนะครับเกี่ยวกับการดำเนินคดีแพ่งครับคดีแพ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการโต้แย้งสิทธิครับถ้าน้องไปเจอคดีแพ่งนะมันจะเป็นคดีของการโต้แย้งสิทธิเรียกร้องสิทธิระหว่างกันสภาพบังคับทางแพ่งนั้นน่ะมันจะไม่ต้องรับโทษแต่เขาจะต้องชดใช้ค่าเสียหายชำระค่าปรับอะไรต่างๆนะครับ
ข้อ 1 บอกการนิ่งถือว่าจำเลยให้การยอมรับจะเป็นคดีแพ่งหรือเปล่านะข้อ 2 ครับหากจำเลยไม่มีทนายศาลจะต้องจัดหาทนายให้เวลาเขาฟ้องร้องเรื่องมรดกฟ้องร้องเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ยมันต้องจ้างทนายนะคดีแพ่งเนี่ยต้องจ้างทนายเองแต่ถ้าเป็นคดีอาญาจำเลยยากจนมากจำเลยไม่มีทนายแก้ต่างให้ศาลเนี่ยจะจัดทนายให้เลยนะครับเนื่องจากคดีอาญาเป็นคดีที่ต้องตีความอย่างเคร่งครัดนะฮะนั้นจำเลยจะต้องพิสูจน์ข้อกล่าวหาว่าคุณได้ทำจริงหรือเปล่าเนี่ยคดีอาญาจะเป็นคดีที่จำเลยนั้นจะยังไม่ผิดบุคคลนั้นยังไม่ผิดศาลยังไม่ตัดสินเขาเพราะฉะนั้นเมื่อมีเงินจ้างทนายใช่ไหมเดี๋ยวศาลจัดให้เลยเพราะต้องพิสูจน์ความจริงให้ศาลได้รู้นะครับนั้นข้อ2เนี่ยครูบอกเลยมันอาญาข้อ2คืออาญาครับส่วนคดีแพ่งเขาฟ้องกันเองนะครับส่วนข้อ3อันเนี้ยออกบ่อยลูกการตัดสินคดีนะครับการพิจารณาคดีเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยจะต้องกระทำต่อหน้าจำเลยนั้นเป็นกฎหมายอาญาครับเป็นลักษณะของวิอาญานะครับเรียกว่ากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาคือต้องมีขั้นตอนเนี่ยประมาณว่าสมมุติว่าจำเลยตัดสินนะฮะโทษนะครับถูกตัดสินโทษ20 ปีนะครับ20 ปีเขาหนีไปนะฮะระหว่างใน20 ปีนั้นนะครับถ้าไม่สามารถจับกุมนะครับเพื่อที่จะมาฟังคำตัดสินอะไรต่างๆได้เนี่ยเขาหนีไปแล้วเลยนะก็ไม่สามารถตัดสินได้คือสรุปคือว่าคดีอาญาจำเลยต้องมานั่งฟังศาลตัดสินถ้าไม่มานั่งฟังตัดสินไม่ได้นะครับจำเลยก็หนีไปจนครบหากคดีนั้นมีโทษอายุถึง20 ปีแล้วเขาหนีครบ20 ปีนะจำเลยก็ถือว่าไม่ต้องรับโทษอีกแล้วโอ้โหมันมีความรับผิดมีอายุความเกิดขึ้นครับน้องนะอย่างคดีประหารชีวิตโทษสูงสุดประหารชีวิตน่ะจะต้องตามหาคนที่มานั่งฟังเนี่ยจำเลยมานั่งฟังเนี่ยก็คือภายใน20 ปีให้ได้ข้อ 4จำเลยมีสิทธิ์ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่และกลับคำให้การเมื่อใดก็ได้นี่คือชั้นอาญาครับเป็นคดีอาญารู้เลยอาญาศาลชั้นตอนชั้นสอบสวนบอกผมไม่ได้ฆ่าเขาครับแต่สุดท้ายคุณไปจำนนในชั้นศาลนะครับมีการนำสืบพยานปุ๊บโอ้โหนี่ไงหลักฐานอะไรในมือคุณคุณฆาตกรรมเขานี่ปืนของคุณนี่เอาล่ะคุณยอมรับแล้วเห็นไหมจะกลับคำให้การเมื่อไหร่ก็ได้และข้อ 5ครับหากจำเลยเสียชีวิตนะคดีอาญาเนี่ยมันถือว่าจำเลยตายปุ๊บเนี่ยคดีจบเลยนะครับนาย A ไปฆ่านาย B เสียชีวิตแล้วนาย A นะครับก็เอาปืนยิงตัวเองตายถือว่าคดีอาญาจบเนื่องจากเราไม่สามารถจะจับกุมเขาได้แล้วเพราะฉะนั้นข้อที่จำเป็นต้องตอบเลยคือข้อ 1การนิ่งเห็นไหมคำว่านิ่งคือยอมรับคุณไม่โต้แย้งสิทธิของคุณเช่นการครอบครองปรปักษ์พวกอสังหาริมทรัพย์มีคนนะครับเข้าไปอยู่ในที่ดินของเราอย่างเปิดเผยนะครับเข้าไปอย่างเปิดเผยเลยเป็นระยะเวลา10 ปีปรากฏว่าศาลก็ตามหาเราแล้วมีคนมาอยู่นะศาลส่งจดหมายมาบ้านว่ามีคนมาอยู่ในที่ของเขาเนี่ยในที่ของเราเนี่ย10 ปีแล้วล่ะแล้วเขาอยากขอฟ้องศาลเพื่อจะครอบครองปรปักษ์ศาลจะมาตามหาเราก่อนอยู่ไหนเนี่ยส่งจดหมายมาคุณก็ยังนิ่งอยู่พอคุณนิ่งไปนะแล้วคุณไม่แบบโต้แย้งสิทธินะถือว่าที่ดินตรงนั้นหลุดไปแล้วมีการครอบครองปรปักษ์คุณนิ่งเท่ากับยอมรับเป็นหัวใจของการดำเนินคดีแพ่งครับไม่โต้แย้งสิทธิ์ของคุณนะครับแต่ถ้าคดีอาญานิ่งตั้งแต่ชั้นสอบสวน
นิ่งไม่พูดไม่อะไรเลยเขาก็ตัดสินได้นะครับเขาก็ตัดสินได้หมดเพราะเขาสู้ที่พยานหลักฐานโดยเฉพาะทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ไปต่อครับข้อ25โอ้โหข้อนี้ตั้งใจนะยากนิดนึงข้อใดถูกต้องการเสียชีวิตของลูกหนี้ทำให้หนี้ระงับถ้าเป็นคดีอาญาใน A ฆ่าใน B แล้วใน A ตายคดีอาญาจบแต่ถ้าเป็นคดีแพ่งแม้ว่าจำเลยเสียชีวิตลูกหนี้เสียชีวิตไปแล้วแต่คดีจะตกทอดไปยังทายาทครับคดีจะตกทอดไปยังทายาทคดีแพ่งไม่จบหากจำเลยตายตัดข้อ1เลยข้อ1ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนเพราะอาจารย์บอกว่าการเสียชีวิตของลูกหนี้ทำให้หนี้ระงับไม่ระงับครับจะตกทอดไปยังทายาทครับแต่ทายาทจะรับผิดชอบไม่เกินกว่าสิ่งที่ได้มาจากผู้ตายนะครับข้อ2หนี้เกลื่อนกลืนกันหนี้เกลื่อนกลืนกันคือการเอาหนี้ที่บุคคลต่างเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้มาหักลบกันภาษากฎหมายต้องแปลเป็นภาษามนุษย์คำว่าหนี้เกลื่อนกลืนกันนะครับไม่ได้หมายถึงเอาหนี้ที่ต่างคนต่างเป็นลูกหนี้มาหักลบกันคำว่าหนี้เกลื่อนกลืนกันก็คือสิทธิและหน้าที่ตกอยู่แก่คนคนเดียวหากพูดถึงหนี้ถ้ามีหนี้คอนเซปต์ของหัวใจหนี้มีหนี้ต้องชำระการสิ้นสุดกันที่เราจะไม่มีหนี้กันก็คือคุณจ่ายเงินคืนเขาอะแต่ทางกฎหมายนะครับมันจะสิ้นสุดหนี้ได้เมื่อคุณเอาหนี้มาเกลื่อนกลืนกันยังไงอะครูงงอีกละหนี้เกลื่อนกลืนกันยกตัวอย่างเช่นสิทธิของครูนะครับคือได้รับมรดกจากแม่สมมุตินะครูได้รับมรดกจากแม่ 100,000 บาทกฎหมายต้องเขียนเดี๋ยวงงเอานาย X ดีกว่านาย X นะครับไปยืมเงินนาย X ไปยืมเงินน้อง Y X ไปยืมเงินน้อง Y ฟังนะอันนี้ยากนะเป็นข้อสอบจริงด้วยลูกหลังๆข้อสอบออกลึกมาก X ไปยืมเงิน Y 200,000 ฮะX ยืมเงิน Y 200,000 นะแสดงว่า X เนี่ยนะครับมีหน้าที่ที่ต้องชำระเงินคืน Y เห็นไหม X มีหน้าที่ละปรากฏว่า2คนเป็นพี่น้องกัน X กับ Y เป็นพี่น้องกันปรากฏว่าระหว่างนั้น X เนี่ยได้รับมรดกจากแม่เสียชีวิตปรากฏว่า X ได้รับมรดกจากแม่น่ะ 200,000สิทธิของ X ก็ได้จากแม่ X บอก200,000ตัวเนี้ยขอเอาไปกลืนกันกับหน้าที่ที่ต้องจ่ายเงินคืน Y ได้ไหมนี่แหละครับเขาเรียกว่าหนี้เกลื่อนกลืนกันคนคนหนึ่งมีทั้งสิทธิคนคนหนึ่งมีทั้งหน้าที่ก็คือความรับผิดชอบอยู่ในตัวคนคนเดียวกันเราเรียกว่าเกลื่อนกลืนกันโอเคนะ X กับ Y เป็นพี่น้องกันนะครับ X ไปยืมเงิน Y 200,000 X มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินคืน Y แล้วปรากฏว่าแม่ของ X และ Y เนี่ยนะครับได้มอบมรดกนะฮะพินัยกรรมเลยให้กับ X นะครับสิทธิเห็นไหมของ X ได้ละ 200,000 บาท X ได้ X บอกเอาสิทธิตรงนี้และหน้าที่ตรงนี้ไปเกลื่อนกลืนกันซะหนี้ 200,000 ที่ยืมมาก็หายไปหนี้ก็ระงับครับโอเคนะครับโอเคนะไม่งงนะแต่ครูขออธิบายก่อนคำว่าต่างคนนะบุคคลน่ะต่างเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้มาหักลบกันน้องเอาปากกาไฮไลท์ลูกต่างคนต่างเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้เอามาหักลบกันเราเรียกว่าการหักลบกลบหนี้ตามชื่อเลยเราเรียกว่าการหักลบกลบหนี้ต่างคนต่างเป็นหนี้ระหว่างกันเอามาหยวนๆกันไปซะเช่น
ไหนว่าจะคืนเงินฉันน่ะไหนว่าจะคืนเงินฉันตอนนั้นยืมไป2,000จำได้ไหมตอนนั้นฝ่ายหนึ่งตอบมาก็ตอนนั้นแกก็ยืมเงินฉัน2,000ไงจริงด้วยต่างคนต่างเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้ก็มาหักลบกันหนี้ก็ระงับครับต่อมาครับเพราะฉะนั้นน่ะข้อ2ผิดละเดี๋ยวยังงงตัดทิ้งก่อนข้อ3ครับแม้หนี้จะขาดอายุความแต่เจ้าหนี้ก็ยังสามารถเตรียมให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้อายุความหมดไปละแต่จะสามารถเตรียมให้ลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้ได้ไหมข้อ4บอกว่าการปลดหนี้ต้องได้รับความยินยอมจากลูกหนี้ว้าวข้อ4นี่แซ่บมากตัดทิ้งเลยอ่านดูดีๆใครเป็นหนี้ใครเนี่ยการปลดหนี้ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าหนี้สิไม่ใช่ลูกหนี้โอเคจบดูข้อ5การแปลงหนี้ใหม่ตีกรอบไว้การแปลงหนี้ใหม่ตามชื่อเลยก็คือสร้างหนี้แปลงหนี้ใหม่คือกรณีที่หนี้เก่านั้นน่ะมันหมดสภาพไปและเกิดหนี้ใหม่ขึ้นมาเอาให้เห็นภาพเนาะเพื่อนมายืมเงินเรา 2,000 เห็นไหมเพื่อนมายืมเงิน 2,000 แล้วเราเกิดความรู้สึกสงสารเพื่อนเนี่ยข้อฐานะยากจนไม่มีเงินจะมาคืนเราถึง 2,000 เราแปลงหนี้ใหม่ให้เพื่อนเอางี้ไหมคืน1,000 เดียวพอเห็นไหมหนี้เก่า 2,000 หายไปเกิดหนี้ใหม่มาคือ 1,000 จบนี่คือการแปลงหนี้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นข้อ5เนี่ยมันบอกว่าการแปลงหนี้ใหม่คือสิทธิและความรับผิดชอบตกอยู่แก่บุคคลคนเดียวกันน้องไฮไลท์ตัวนี้ไว้อันนี้เป็นข้อสอบจริงลูกนะครับยากมากเลยนี่นะครับกรณีที่สิทธิและความรับผิดชอบเนี่ยน้องโยงมาจ้ะโยงมาหาคำว่าหนี้เกลื่อนกลืนกันลูกหนี้เกลื่อนกลืนกันนี่เป็นความหมายเพราะฉะนั้นต้องตอบข้อ3ครับข้อ25ตอบ3นะแม้หนี้จะขาดอายุความแต่เจ้าหนี้ก็ยังสามารถเตรียมให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ปรากฏว่าได้นะคุณสามารถเตรียมได้นะถูกต้องแต่ส่วนใหญ่มักจะแพ้คดีเจ้าหนี้มักจะแพ้เพราะว่าอะไรอายุความมันหมดไปแล้วว่าแต่คุณเตรียมได้นะจะไปฟ้องร้องนะครับแต่ส่วนใหญ่ศาลก็จะบอกว่าคุณจะแพ้คดีขาดอายุความแล้วแต่เตรียมได้เตรียมให้จะฟ้องลูกหนี้ได้ส่วนใหญ่ลูกหนี้ชนะเจ้าหนี้แพ้คดีเนี้ยนะครับตอบข้อ3โอเคนะไปต่อ26สู้ตายเอาเป็นคดีอาญาบ้างข้อนี้ง่ายครับหลังๆเนี่ยกฎหมายเนี่ยออกแบบเข้มเลย25จ้ะ26จ้ะการดำเนินการนะครับของพนักงานสอบสวนในกรณีใดที่ไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพนะครับของบุคคลในชีวิตและร่างกายนะครับปัจจุบันนะครับกฎหมายเนี่ยนะครับกฎหมายอาญาเนี่ยเขาจะให้ความคุ้มครองนะครับผู้ต้องหาหรือจำเลยหากมีกฎหมายใหม่ออกมาว่าโทษมันเป็นคุณแก่จำเลยสามารถย้อนหลังตัดสินได้นะจ๊ะหากคดีนั้นมันเป็นโทษตัดสินไม่ได้จะเพิ่มโทษหนักกว่าเดิมไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นการลดโทษอย่างเงี้ยได้นะครับดูข้อ1ว่าเป็นการละเมิดหรือเปล่า1บังคับเจาะเลือดนะครับบังคับเจาะเลือดของผู้ต้องหาคดีการก่อการร้ายนะครับเพื่อนำตัวอย่างไปตรวจหา DNA อันนี้ละเมิดแน่นอนนะครับละเมิดแน่นอนนะครับเนื่องจากเป็นผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาจะมีสิทธิ์นะในชีวิตร่างกายนะครับเช่นปฏิเสธได้มีทนายแจ้งญาตินะครับได้หมดเลยดูข้อ2บอกใช้ไฟฟ้าไหลจ้ะใช้ไฟฟ้าไหลผ่านใช้ไฟฟ้าช็อตนั่นแหละตามร่างกายเพื่อให้ผู้ต้องหาสารภาพโอ้โหนี่คือละเมิดเลยนะละเมิดสิทธิผู้ต้องหาเลยนะครับข้อ3ใช้ปืนยิงผู้กระทำผิดที่ลักจักรยานและกำลังขี่หนีตำรวจจนทำให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายตำรวจก็เล่นใหญ่มากข้อเนี่ยผิดแน่นอนนะครับ
เพราะว่าอะไรถ้ามันมีการยิงต่อสู้ค่อยยิงตอบโต้วิสามันได้แต่เนี่ยใช้ปืนยิงผู้กระทำที่ลักจักรยานไปและขี่หนีตำรวจมันก็เกินกว่าเหตุเป้านะครับข้อ 4 บอกนำผู้ต้องหานะครับมากราบขอขมาผู้เสียหายต่อต่อนักข่าวสื่อมวลชนนะครับโดยไม่ได้ขอความยินยอมจากผู้ต้องหาเลยเขาไม่ไปนะบางทีเขาจะเงียบเขาจะปฏิเสธเขาจะคุมหน้าคุมตาได้หมดฮะอันนี้ก็มีสิทธิ์เลยนะครับคำตอบของข้อนี้เนาะก็คือต้องเป็นข้อ 5 แล้วล่ะจับผู้ต้องหานะครับมาที่สถานีตำรวจจ้ะเพื่อสอบปากคำนะแจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำเป็นเวลา24 ชั่วโมงโอเคได้เพราะตามหลักแล้วเนี่ยการสอบปากคำเนี่ยจะกระทำได้ไม่เกิน48 ชั่วโมงนะครับไม่เกิน48 ชั่วโมงหรือ2 วันเพื่อสอบปากคำนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ด้านกฎหมายนะเรื่องของสิทธิและเสรีภาพครับมาละไปเร็วเลยจากข้อนี้27จ้ะปัจจุบันเอกนะครับอายุ14 ปี 11 เดือนเห็นไหมน้องอายุ14 ปี 11 เดือนคือผู้เยาว์นะครับโจทย์ถามนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสามารถของผู้เยาว์ต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องมากที่สุด 1. เอกสามารถจะทำพินัยกรรมได้คำตอบคือไม่ได้ข้อ 1 ตัดทิ้งจ้ะข้อ 2 เอกยังไม่สามารถทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้บุคคลใดได้เพราะขัดกฎหมายข้อ 2 บอกไม่สามารถทำพินัยกรรมได้อย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบค่อยๆอ่านไปก่อนเผื่อว่ามันจะมีข้อที่ถูกกว่านะครับข้อ 3 ถ้าเอกต้องการทำพินัยกรรมเอกต้องขอความยินยอมจากบิดามารดาก่อนตามหลักแล้วครับพินัยกรรมถือว่าเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียวนะครับผู้เยาว์สามารถทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตผู้ปกครองครับข้อที่ 4 บอกถ้าหากเอกทำพินัยกรรมนะเอกทำพินัยกรรมและไม่ได้ความยินยอมพินัยกรรมจะมีผลเป็นโมฆยะเมื่อกี้เขาบอกแล้วโมฆยะคือสมบูรณ์แต่บอกลางได้แต่ถ้าอายุไม่ถึงนะครับ15 ปีทำพินัยกรรมถือว่าผิดแบบแผนจะต้องเป็นโมฆะไม่ใช่โมฆยะเพราะฉะนั้นข้อ 4 ผิดแล้วโอ้โหข้อ 5 แรงมากน้องเอกสามารถทำการสมรสได้ปกติแล้วสมรสต้องอายุ17นะพ่อแม่ต้องยินยอมนะครับแต่ข้อเนี่ย14 ปีตอบเลยครับข้อ 2 ครับข้อ 2 เพราะว่าเอกยังไม่สามารถทำพินัยกรรมได้เพราะอายุไม่ถึง15เป็นโมฆะครับ28ครับมาข้อใดเป็นข้อความไม่ถูกต้องหญิงทำแท้งให้ตัวเองไม่เป็นความผิดตัด1เลยข้อ 1 ผิดแน่นอนไม่ถูกต้องหญิงทำแท้งให้ตัวเองย่อมมีความผิดฐานทำแท้งครับข้อ 2 ครับศาลเยาวชนและครอบครัวมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยศาลเยาวชนและครอบครัวมีเพียงแห่งเดียวครูว่าเยาวชนเนี่ยมันมีเยอะนะมีแห่งเดียวไม่ไหวมั้งนะครับข้อ 3 ครับศาลฎีกานะครับแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีอำนาจยึดทรัพย์ในกรณีที่ร่ำรวยผิดปกติข้อ 4 คดีอุทลุมหมายถึงการที่พี่น้องเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ระหว่างกันไม่ได้ข้อ 5 บอกพยาบาลทำแท้งให้หญิงมีครรภ์เพราะหญิงนั้นมีปัญหาสุขภาพไม่ถือว่าเป็นความผิดครูบอกแล้วพยาบาลทำแท้งได้ไหมไม่ได้พยาบาลต้องทำคลอดเป็นแต่ทำแท้งไม่ได้คนที่จะทำแท้งต้องเป็นหมอตัดเหลือ3 กับ 4ครับคำตอบคือข้อถ้าน้องติดตามข่าวสารน้องเห็นเลยนะครับคำตอบก็คือข้อ 3 ครับศาลฎีกานะครับแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงทางการเมืองมีอำนาจยึดทรัพย์ในกรณีที่ร่ำรวยผิดปกติครับแต่ข้อ 4 คดีอุทลุมเนี่ยมันหมายถึงคดีที่ลูกเนี่ยห้ามฟ้องร้องพ่อแม่
ทั้งทางแพ่งและอาญาทุกกรณีเลยครับเนื่องจากประเทศไทยมีระบบจารีตประเพณีความกตัญญูลูกต้องกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เห็นไหมประเพณีเป็นที่มาของกฎหมายนะดังนั้นศาลบอกว่าถ้าอยากฟ้องร้องพ่อแม่จริงๆแล้วต้องให้อัยการสั่งฟ้องจะฟ้องโดยตรงไม่ได้นะครับนี่คือความหมายของคดีอุทลุมครับใส่ไปความหมายคือบุตรห้ามฟ้องร้องนะครับบุพการีทั้งทางแพ่งและอาญามิได้เราเรียกว่าคดีอุทลุมครับอย่าเพิ่งหลับไปต่อสุดท้ายแล้ว29ว้าอันนี้หลังๆข้อสอบออกแบบบ่อยลูกบ่อยเรื่องของการกระทำความผิดพวกคดีเกี่ยวกับทรัพย์ลูกนะฮะนี่คือคดีกับช่อโกงนะครับ1 ตุลานะครับปี62ใน1หลอกขายแหวนเพชรนะฮะแก่นาง2โดยอ้างว่าเป็นแหวนเพชรแท้แต่ความจริงแล้วเป็นแหวนเพชรเทียมนาย2หลงเชื่อจึงตกลงซื้อแหวนเพชรดังกล่าวในราคา 100,000 นะจ๊ะต่อมา1 มีนานะครับ1 มีนาปี63นาง2รู้นะครับว่าแหวนเพชรที่ตนซื้อมานั้นเป็นแหวนเพชรเทียมน้องรักขีดคำว่า1 มีนาปี63นะครับและตีกับเขาว่านาง2รู้ว่าแหวนตนซื้อมานั้นเป็นแหวนเพชรเทียมรู้ว่าแหวนที่ซื้อมานั้นเป็นแหวนเพชรปลอมเป็นแหวนเพชรเก๋โจทย์ถามว่าจะประสงค์นะครับดำเนินคดีความผิดเนี่ย2จะไปแจ้งความ1เนี่ยฐานช่อโกงคือหลอกให้เชื่อเนี่ยนะจ๊ะจะต้องแจ้งความนะครับร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนภายในวันใดจำไว้คดีแบบนี้เป็นคดีที่มีอายุความเป็นความผิดส่วนตัวอายุความจะ3 เดือนนะนับตั้งแต่รู้ว่ามีการกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดว่าไอ้1เนี่ยเอามาขายให้แล้วรู้แต่1 มีนาปี63น้องก็บวกไปเลยต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายในกี่เดือน3 เดือนมีนาเมษาพฤษภาและมิถุนายนนั่นเองข้อนี้เยี่ยมจริงๆครับตอบข้อ1 มิถุนาปีพศ2563นะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนาถ้าคุณฟ้องปี64คดีขาดอายุความแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูไก่ก็ขออวยพรนะครับให้น้องๆสามารถทำข้อสอบในวิชาสังคม A-Level นะครับให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับข้อไหนที่ไม่ได้นะครับก็ต้องมีคะแนนนะครับอาจารย์ก็ต้องให้คะแนนน้องมั่วข้อไหนให้ถูกข้อนั้นแต่อย่ามั่วละกันเนาะและอย่าลืมนะครับติดตามนะครับข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับมีรายการดีๆให้กับน้องนะครับตลอดเลยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อสอบ A-Level วิชาสังคมศึกษากับครูพี่ไกด์ใช่ไหมฮะทั้ง2 EP นะครับน้องๆสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พี่เมาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแค่นี้เลยนี่คือเทคนิคมีแค่นี้เลยง่ายๆนะคะก็คือวิเคราะห์ว่าเป็นแบบไหนถ้าหนูอ่านดูแล้วประโยคหน้าประโยคหลังมันตรงกันข้ามก็ใส่เชื่อมความขัดแย้งเก็ตป่ะถ้าประโยคหน้าประโยคหลังมันยกตัวอย่างก็ใส่ยกตัวอย่างเก็ตไหมคะก็ดูว่าเป็นแบบไหนนั่นเอง